วัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วจ้าพี่น้องจ้าตามสัญญาจ้าวีก็ต่อจากถนนเส้นที่เมืองคุ่งซ้ำแล้วก็สิมุ่งหน้าไปสู่ชนบทจ้าพี่น้องสิพาพี่น้องไปชมชนบทว่าหิมะแถวนั้นสิหนาส่ำใดเพราะว่าแถวชนบทนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกวาดหิมะจ้าพี่น้องเฮาสิได้เห็นหิมะหนากว่านี้บ่สิสวยงามขนาดใดเดี๋ยวตามวีไปชมนำกันจ้า
จ้าพี่น้องจ้าเป็นจังไดเนี่ยจ้าสวยงามบ่จ้าหิมะโปรยปรายมาตลอดทางตั้งแต่เมืองที่วีอยู่ตอนนี้ก็ถึงชนบทแล้ว ส่วนตัวของวีก็มักหลายจ้าหน้าหนาวถ้ามีหิมะเพราะว่าหิมะสีขาวๆมันเฮ็ดให้สดใสเฮ็ดให้สว่างบ่มืดแล้วก็เป็นธรรมชาติจ้าพี่น้องให้รู้จักว่าธรรมชาตินี่แหละที่ทำให้รู้ว่าความสงบมีอยู่จริงจ้าในธรรมชาติบ่มีสิ่งใดที่ดีพร้อมบ่มีสิ่งใดที่พร้อมเสมอแต่ทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบในตัวเองพี่น้องเห็นต้นไม้บ่จ้าต้นไม้อาจสิบิดเบี้ยวโค้งงอแบบประหลาดถึงสิประหลาดแต่ก็ยังคงความงดงามของธรรมชาติจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายคลิปแล้ววีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้วีต้องลาไปก่อนฝาก EP 3 ในด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย